ระดับน้ำเริ่มลดแล้วครับทางลัดออกไปนะรีวิวทางลัดออกไปนะน้ำเริ่มลงแล้วความเท่าสมบัติน้ำจากหลังบ้านไหลลงมาฝ่ายนี่นะพอดีลมซาเล้งซ้ายไปบ้านประชานาดอกไม้ครับเลี้ยวขวาเราต้องเลี้ยวขวานาอยู่บ้านสรศรีต้องไปบ้านสรศรีครับไม่ท่วมนะครับเพราะว่าน้ำมันลดลงหลายแล้วครับบ้านสรศรีเลี้ยวขวาซอยแรกขวาอีกซอยแรกถึงแล้วครับนาข้าวบวกสวนปาล์ม